การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหมายถึงงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยสุราเมรัยท่านหมายถึงเครื่องดองของเมา10ชนิดดังนี้1สุราที่ทำจากแป้ง2สุราที่ทำจากขนม3สุราที่ทำจากข้าวสุก4สุราใส่เชื้อ5สุราผสมเครื่องปรุง6น้ำดองดอกไม้7น้ำดองผลไม้8น้ำดองน้ำหวาน9น้ำดองน้ำอ้อย10น้ำดองผสมเครื่องปรุงทั้งสุราคือน้ำเมาและเมรัยคือน้ำหมักที่กล่าวมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทขาดสติสัมปชัญญะเป็นเหตุแห่งหายนะนานาประการการดื่มสุราเมรัยมีโทษ6สถานได้แก่1หมดทรัพย์ไปเห็นทันตา2เป็นที่มาของการวิวาท3ร่างกายอาพาธด้วยโรคภัย4ชื่อเสียงฟุ้งไปทิศทั้ง4 5ไม่มีความละอาย6ปัญญาเสื่อมสลายคายแหลมคมขอบคุณครับ